เราเดินทาง 9,000 ไมล์จากประเทศไทยเพื่อมาตกงานที่นี่ได้ยังไง เรามาโครงการนี้เพื่อตกงาน มันมีคนอย่างนี้อยู่บนโลกด้วยว่ะ ตัวมันก็ไม่ได้หรือ มันก็เฮี้ยนะ กดขี่เราเกินไปอ่ะ ได้เลยวัดจ้าแฮะก้ม ก็ไม่ไหนไอ้เฮียหลังคลอดหลังยอกแล้ว Welcome back to Shiggy Bay หน้ามันเป็นอย่างเมื่อคือจะบอกว่ามันเกิดเรื่องเยอะมากต้องเล่าตั้งแต่เริ่มแรกใช่ไหมครับเพื่อนรัก ใช่ค่ะ เมืองคือเราดูมีความสุขนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสุขหรือเรามีความสุขว่าเมืองแต่ความสุขที่ มัน น้อย เป็นแบบสิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในอันนี้คือแบบการแสดง ทุกคนมึงลืมบอกไปว่าบูมทำโทรศัพท์พังเว้ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่บูมมาทำในรอบ 2 เดือน โทรศัพท์เครื่องใหม่ มึงกูเสียใจมากคลิปที่กูถ่ายไปทั้งหมดอ่ะคือกูพยายามที่จะแบบเอาข้อมูลมันกลับมาเว้ยแต่มันทำไม่ได้จริงๆ 2 เดือนซึ่งทรงผมกูก็เปลี่ยน สวยมากอ่ะ มึง เก๋ไม่น่าเบื่อไม่จำเจ มึงคือเดี๋ยวก่อนนะอย่างแรกเลยทำไมเราถึงได้มาอยู่ที่นี่คือบ้านเราสวยงามมากเฮ้ย ต้องกินข้าวโอ้ my god คาลือหาหรือเปล่าโอ้ my god อ่ะมันดีมากนึกว่าอยู่แบบ คฤหาสน์อะ คือแบบโอ้ my god มึงเยอะโอ้โหตอนแรกเลยอ่ะเราไม่ได้จ็อบเลสเว้ยตอนแรกเรายังมีงาน แต่ว่าเราอ่ะโฮมเลสเพราะว่าที่พักเราเที่ยมากจากในคลิปแรกอ่ะที่เราอ่ะเปิดไปให้ทุกคนดูใช่ไหมว่าคือบ้านพักมันแย่มากมันเหมือนมรสุมเพราะว่าแบบทุกอย่างมันแบบแย่มากเพื่อนที่ทำงานบูมอ่ะพอบูมบอกว่ามึงต้องไปอยู่ที่ริเวอร์ลอดอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาย้ายออกมาจากริเวอร์ลอดแต่คือเขาเคยอยู่ที่ริเวอร์ลอดมาแล้วซึ่งเขาเป็นโลคอลที่นี่ใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าห้องที่บูมอยู่อ่ะกับห้องที่เขาอยู่อ่ะมันเป็นห้องคนละแบบกันคือหมายถึงว่าเฟอร์นิเจอร์อ่ะคือเขาเอาออกหมดเลยเว้ยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เก่ามาให้เด็กเวิร์กอ่ะนอนเก็ตปะหนึ่งนะแล้วก็ค่าเช่าของเด็กเวิร์กอ่ะจะแพงกว่าค่าเช่าของเขาซึ่งมันแบบมันไม่แฟร์เลยแล้วก็ไม่มีการดูแลรักษาแล้วก็พูดไม่ดีด้วยอันนั้นอ่ะคือเป็นที่พักที่หดหู่มากถ้ายังได้อยู่ตอนนี้ก็คือจะหดหู่ อาจจะกลับไทยก่อนแล้วอะคงไม่อยู่จนถึงตอนนี้ คือเป็นดีเพรสอะคือกลับห้องมาคือนอนร้องไห้ทุกวันเลย มึงคือมันทั้งเหม็น แย่มาก มันแบบทุกอย่างมันแย่มากพวกเราก็เลยคิดว่ายังไงก็ตามอ่ะคือเราต้องหาที่อยู่ใหม่เบอร์บูมถามไปทาง US Sponsor ใช่ปะคือเขาบอกว่าถ้าจะหาที่อยู่ใหม่อ่ะก็ได้ซึ่งคนที่ช่วยเหลือคือใครไม่มีถ้าสมมติมึงอยู่ไม่ได้มึงก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่เพราะว่ามีคนที่อยู่ได้ซึ่งบูมก็รู้สึกว่าคนที่อยู่อ่ะคือเขาไม่ได้มากับเพื่อนหลายคนไงแต่พวกบูมโชคดีมากเพราะว่ามากันทั้งหมดแบบ7 คนแล้วบูมก็เจอเพื่อนอีก2 คนใช่ปะก็รวมกันเป็น9 คนเว้ยมันก็เลยสามารถหาที่อยู่ใหม่ได้โดยที่แบบที่อยู่ที่บูมอยู่ตอนเนี้ยคือมันแพงมากอะต่อเดือนถ้าอยู่กันแค่แบบ2-3 คน4 คน 5 คนอะคือไม่มีปัญญาจ่ายอะมึงเก็ตปะมันก็เลยต้องอยู่หลายๆคนเพื่อแชร์กันแล้วก็หารเงินกันให้มันได้เว้ยซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ US Sponsor อะเขาอะก็ไม่ได้จะช่วยหาแต่เขาก็จะช่วยแบบให้เราอะส่งเอกสารอะไรเงี้ยให้มันถูกกฎว่าเราแบบเราย้ายที่อยู่แล้วนะแต่ว่าทางเอเจนซี่ของไทยอะคือเขาก็ไม่ได้แบบมาช่วยเหลือในตรงนี้เพราะว่าเขาอะเหมือนหน้าที่เขาหมดลงแล้วอะมึงเก็ตปะคือแบบเขาส่งเรามาถึงที่นี่ปุ๊บเขาจบหน้าที่เขาซึ่งบูมไม่ได้ว่าแบบว่าเขาแบบไม่ดีหรืออะไรเพราะว่าเขาก็มีการมาเช็คแต่ว่าเขาจะไม่มาช่วยหาไม่มาช่วยแบบดูแลอะเก็ตใช่ไหมแต่ว่าถ้าจะคุยกับเขาก็คุยได้นะแต่คือเขาก็จะส่งเรื่องไปที่ US Sponsor อยู่ดีซึ่งงานจะนานมากสุดท้ายแล้วอ่ะมึงก็คุยกับ US Sponsor ไปเลยง่ายจบเรื่องที่พักคือวุ่นวายมากเอกสารวุ่นวายโอ้ยคือถ้าจะมาคือดูให้มันดีๆเลยแต่ว่าของเรามันก็คือแบบรีวิวปีก่อนๆอ่ะคือมันไม่ได้แย่เลยอ่ะเก็ตใช่ปะคือรีวิวปีอื่นๆนะแต่ว่าปีบุมที่มันมาคือมันกลายเป็นเหมือนแบบมันพังตอนเข้าไปดูในรูปริเวอร์ลอดอะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วยเว้ยตอนที่เราเช็คอะใช่ปะมันไม่ได้แย่แต่พอมาถึงแล้วมันแบบมันไม่ตรงปกด้วยเศร้ามากอันแรกก็คือโฮมเลสแล้วตอนก็ไม่โฮมเลสแล้วเดินมาเรื่องที่2นั่นก็คือ jobless มึงคือกูจะบอกว่ามันเป็นการที่เราไม่มีงานทำมึงเข้าใจปะเพราะว่าเราไม่อยากทำหรอก เพราะว่าเราไม่อยากทคืองานที่เราเลือกมาตั้งแต่อยู่ไทยอะคืองาน Souvenir Store เป็นงานแบบร้านขายของฝากมีของนู่นนี่นั่นแล้วคือเรามากัน7 คนใช่ไหมเราก็เลือกที่เดียวกันคิดว่าอะไรทำำด้วยกันสวยแน่แบบความสุขตื่น
เช้าไปทำงานกลับบ้านพร้อมกันกินข้าวด้วยกัน คิดว่าแบบทำตอนแรกอะคือมี2ที่ใช่ปะคือคิดว่าทำที่แกลเลนเบิร์กโอ้โหสวยมากเป็นแบบอะไรใดใช่ไหมเพราะว่าเสิร์ชหาไงแล้วก็เฮ้ยดูดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็หาที่โอมิวเหมือนเป็นเมืองเก่าอะ historical park อะไร historical แบบ city อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วคือมันน่ารักมากเว้ยก็คิดว่าทำตรงนั้นอะเก็ตป่ะแล้วคือแบบก็ทำด้วยกันเป็นเวิร์กเดียวกันเลยก็คุยอยู่เนาะถ้าทำก็คงแบบอยู่ละแวกเดียวกันเดินมาหากันกินข้าวด้วยกันตอนเที่ยงอะไรเงี้ยคิดภาพไว้ไกลมากอะแต่มันคือแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันคือซูเวเนียร์เราแบบซูเวเนียร์อะไรไม่รู้ว่าซึ่งมันเป็นแบบซูเวเนียร์ที่นอกจากว่ามันจะไม่แบบเอสเตแล้วอ่ะ มันยังจะแบบมันยังจะกดขี่ด้วยอ่ะ มึงเก็ตป่ะมันจะมีความแบบที่เป็นแรงงานแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ แรงงานแบบ แบ่งชนชั้นแบ่งแบบ เวลาเขาเรียกมึงอ่ะเขาทำไง ผิวปากเรียกหรือว่ามันมีก็ บ้าปะ แบบมองหน้าแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย มันคือเข้าใจป่ะสิ่งที่เขาทำได้เราทำไม่ได้อะไรเงี้ย เหมือนคนที่เขาสร้างขึ้นมาเขาทำได้หมด แต่ว่าเราคือกลับโดนแบบ ห้าม ห้ามทำทรมาน ทรมาน แล้วเหมือนจับผิดตลอดเวลา คือหนึ่งเลยนะกฎที่บุ้มไปวันแรกๆใช่ป่ะคือห้ามหยุดเดินเว้ยแล้วก็ห้ามเล่นโทรศัพท์มึงมันบ้ามากคือห้ามหยุดเดินคือยืนเฉยๆไม่ได้เก็ตป่ะคือต้องเดิ ต้อน ง ตล หา อด อะ เว ไร ลา ทำต้องหางาน แล้วคือแบบซิเวเนียสโตร์คือเก็ตป่ะมันไม่ได้มีอะไรให้มันทำเยอะขนาดนั้นมันก็คือพับผ้าไปเรื่อยๆเก็ตป่ะไอ้เหี้ย แล้วบางทีตอนที่มันไม่บิซี่อ่ะมันก็ไม่มีคนไงแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีผ้าต้องพับหรือมันไม่มีอะไรคือเขาห้ามเรานั่ง อ๋อมันมีกฎหนึ่งก็คือคนที่ทำงานด้วยกันที่เป็น J1 student คือห้ามคุยกันห้ามคุยกันห้ามพูดไทยคือมันเมคเซนป่าวะ มัน make sense ป่าวะมึงคือมัน กดอะไรอ่ะ มึงแล้วคือเวลาทำงานไปเรื่อยๆมันเหมือนสมองไหลอะเก็ตป่ะคือมันไม่ได้ทำแค่แบบ 2-3 ชั่วโมงแต่มันยืนทำ7-8 ชั่วโมงไอ้เหี้ยแล้วคือทำแบบนั้นเหมือนจิตกูหลุดไปแล้วอะคือบูมอะทำแค่แบบ2 อาทิตย์เว้ยแล้วบูมก็ลาออกเลยเพราะบูมไม่ไหว 2 อาทิตย์ได้หมดที่ไม่ทำ กูทำ2 อาทิตย์แล้วกูก็ลาออกเลยเพราะว่ากูรู้สึกว่าแบบคือหนึ่งเลยนะมึงมันกดขี่แล้วก็เพื่อนร่วมงานบูมอีกคนนึงอะมันเป็นแบบโฮโมโฟบด้วยแบบนั่นแหละมันมีการพูดใช้คำพูดหรือใช้คำอะไรที่มันแบบมันไม่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าบูมทนได้ไหมทนได้เว้ยแต่ว่าแบบทำไมถึงต้องทนกับร้านแบบนี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ร้านที่ถูกต้องตามหลักมนุษยธรรมอะเก็ตป่ะมันผิดมาก กดเรื่องแบบกินข้าว15 นาทีมันเคี้ยวมันยังไม่ทันเลยอะเข้าใจฟิลป่ะ เบรก เบร แบ กแบบ บ14 นาที 30 วิไม่มาเคาะประตูกูที่ มา ห้อง ขอเรียก ตามกูออกจากห้องเบรกอ่ะไอ้เหี้ยมึงบ้ามากแล้วทำงาน8 ชั่วโมงให้เบรก15 นาที เครียดมากมึงพูดตรงๆ พูดแล้วมันรู้สึกหดหูใจ จริง หดหูมาก คือเพื่อนบูมที่ทำงานอยู่ตอนเนี้ยใช่ปะที่ทำ Seven Store ทำด้วยกัน 7 คน ตอนเนี้ยเหลือ 1 คนที่ยังทำอยู่ ก็คืออีก6 คนก็คือบูมเนี่ยออกหมดเลยไปหมดเลยไม่อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆเว้ยถ้าอยู่ต่อก็คือเป็นโรคประสาท เป็นโรคประสาทแล้วคือแบบมันท็อกซิกสังคม environment อะไรมันไม่เหมาะเลยอะงานหนึ่งคือแย่มากคือนินทากันในร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมัน environment มันไม่ดีแค่เข้าห้องน้ำนานก็โดนเคาะตามคิดว่าแบบไปแอบอยู่ในห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเขาจะจับผิดเราตลอดเวลาแบบว่าคิดว่าเราโกหกตลอดเวลา เหมือน อะไร อยู่โรง เงี้ย เรียนประจำที่แบบ เออ โดนขัง จริง แบบ อ่ะ เหมือน ไอ้ มัน เป็น แย่ นั มาก โท อะ ษเป็นผู้ต้องขังอ่ะ กูพูดจริงๆว่ามันเหมือนแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงอะ แล้วคือแบบคือกูงงอ่ะ คือถ้าใครจะไปเนี่ยกูบอกเลยว่าเลือกงานให้มันดีๆอ่ะ คือบูม ที่ รู้สึ เป็ ก น ว่า เหนียนี่คือต้องตัดอะ ตัดออกไปจาก นะ ตัดออกไป แต่ก็ จาก อาจจะไม่ใช่ทุกร้านที่เป็นแบบเรา ใช่ แต่ว่าก็ต้องดูดีๆอีกทีนั่นแหละ ที่อยาก เอาให้ มึง เซฟ เห็น ก็คือ ปะ ไปทำร้านอื่นดีกว่า ไปทำร้านอื่น แต่ว่ามีเพื่อนที่แบบเพื่อนเอียริมันไปทำซิเวเนียไงมันบอกว่าก็โอเคก็ไม่รู้อ่ะก็อาจจะแบบ ก็แล้วแต่ ที่นี่มัน ก็ ไม่ อาจจะได้ แต่ที่นี่มันไม่มันบ่ได้นะ ก็ ใคร คือ มา สาม ที่ ร้านเราอ่ะ ไม่ได้เล ไม่ได้เลย ย3 ล้านชะตากรรมเดียวกัน ก็มีเพื่อนอีกหลายคนก็แบบโดนไล่ออก เพราะว่าก็ถูกกดขี่เหมือนกันแบบกดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยช่วย J1 เลย มีเพื่อนผู้ชาย2 คนดูเพื่อนเรา12 คนใช่ที่มาเจอที่นี่นะนั่นแหละคือเขาทำงานที่แบบโรงแรมแล้วคือมันเหมือนแบบมันหนักมากแล้วคือเขาก็แบบเหมือนให้เวลาในการทำงานน้อยมาก แต่ว่าให้ห้องที่เขาไปจัดเยอะมากแล้วมันแบบ
แล้วมันทำไม่ ต้อง ได้ ทำให้เนียบต้องทำให้มันดีทุกอันอะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งมันก็คือโดนกดขี่ทั้งหมดแบบคนที่เราเจอ เยอะ เย อ่ะ อะสิ่งมากคำตอบที่ถูกก็คือไปหางานที่มันดีเนาะถ้าสมมติถ้าอยู่ในเมืองเนี้ยแต่ทำงานที่มันโอเคอ่ะมันก็อาจจะโอเค อาจจะมีความสุขกว่านี้ ใช่ ดอลลีวูด ดอลลีวูดคนที่เขาแฮปปี้ก็มีเยอะแยะมึง ใช่ แบบอาจจะเราเลือกงานผิดด้วยแหละ เราเลือกงานผิดมานั่นแหละพอบูมรู้ว่าแบบว่างานมันไม่ดีมากๆใช่ป่ะแล้วมันต้องย้ายออกเท่านั้นมันแบบมันอยู่ต่อไม่ได้จริงๆแม่งคือตายแน่อะไรเงี้ยก็เลยต้องแจ้ง US sponsor ซึ่งเขาน่ารักมากกับบูมนะบูมไม่รู้ว่าแบบจะเป็นไงคือเขาอะแบบคุยกับบูมดีมากแล้วคือเขาก็แบบช่วยเหลือเต็มที่อะไรเงี้ยใช่ป่ะคือกูแมสเซจหาว่าเปลี่ยนงานได้ไหมนะอะไรเงี้ยแล้วก็พิมพ์เหตุผลไปแต่ว่าพิมพ์เหตุผลไปยาวมากอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เลยเดินออกว่าแบบว่ากูขอออกเถอะมันแบบมันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบูมอะลดชั่วโมงด้วยนะบูมมีลดชั่วโมงงานเลยอาทิตย์ที่2ปุ๊บกูบอกโอ้โหกูทำไม่เลิศอะมันแบบมันงงอะเก็ตป้ามันเลยต้องลดชั่วโมงแล้วอะนั่นแหละก็เลยแบบเขาก็เลยบอกออกเถอะหางานใหม่อะไรเงี้ยนั่นก็เลยทำให้สู่มาเรื่องที่3ของเรานั่นคือเรื่องอะไรงาน2คือการหางาน2ในแต่ละเมืองมันเยอะไม่เยอะใช่ปะคือบูมรู้สึกว่างาน2อ่ะมันเยอะอยู่แล้วเว้ยหมายถึงว่ามันมีร้านที่เปิดอ่ะเยอะแต่เขาจะรับเราไหมอ่ะไม่รู้เก็ตปะคือหนึ่ง เพ เลย ราะเรา นะ ก็คือเจ J1 วันอยู่ได้สั้นแบบไม่กี่เดือน J1 อ่ะคือมันไม่ใช่พลเมืองที่แบบว่าเขาจะต้องการมากที่สุดเก็ตปะมันไม่ใช่ first priority ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งบูมตามหางานเยอะมากแล้วบูมก็คิดว่าลองหาสมัครไปก่อนอะไรเงี้ยก็มีหลายที่อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าบูมอยากทำมากที่สุดก็คือโอมิวตั้งแต่ตอนแรกเลยย้อนกลับไปใช่บูมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโอมิวเป็นสิ่งที่มันสวยมันเป็นแบบ historical อ่ะเก็ตป่ะแล้วมันเป็นแบบมันดูเป็นแหล่งที่มันแบบดูดีมากอะไรเงี้ยบูมก็เลยพยายามหางานที่โอมิวเว้ยหาไปประมาณ 3-4 ร้านอะไรเงี้ยแล้วก็มาจบที่ร้านกาแฟเว้ยคือทุกคนคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบน่ารักมากแล้วคือคุณป้าเขาใจดีมากเว้ยคือคุณป้าเจ้าของร้านใช่ป่ะคือมันเป็นร้านโลคอลแล้วคือคุณป้าเจ้าของร้านเขาก็เลยแบบเซ็นให้บูมว่าบูมเป็นงาน1อะไรเงี้ยแล้วบูมก็เลยทำฟูลไทม์ที่ร้านนั้นแล้วก็เป็นบาริสต้าแบบแฮปปี้ไลฟ์มากกับร้านนี้เพราะว่าร้านเนี้ยมันแบบเข้าใจใช่ป่ะมันไม่ได้มีการกดขี่มันเป็นงานแบบงานปกติอะที่เราสามารถเจอได้ปกติทั่วไปอะเกใช่ป่ะมันไม่ใช่งานที่แบบมันไม่มีกฎแบบห้ามนั่งไม่มีกฎแบบห้ามเล่นโทรศัพท์หรือไม่มีกฎแบบคือมันเป็นที่ทำงานที่ดีอะเกใช่ป่ะถ้าใครมาพีเจนฟอร์ดก็คือไปกินร้านกาแฟร้านนี้แล้วเดี๋ยวบูมก็จะลงคลิปว่าบูมอะไปทำงานมาเป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย one day working มันเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอดูได้เลยนั่นแหละอะอิงอะไปทำร้านช็อกโกแลตมังกี้มันเป็นร้านขายแบบแอปเปิ้ลคาราเมลไอติมช็อกโกแลตอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่อิงทำอิงทำเป็นงาน2อิงยังดักดานอยู่ที่ร้านซิลเวียอยู่เขาออกไม่ได้ไม่ให้ออกขอลดงานขอลดเวลาจาก5วันเหลือ3วันก็ไม่ให้กูลดด้วยให้กูเหลือ4จะให้งานกูให้ชั่วโมงกูเยอะรักกูจังเลยเนี่ยอินเนอร์มาเต็ม ก็เลยแบบไม่ไหวแล้วอยากหางาน2อะไรเงี้ยไปหากับเพื่อนได้งานช็อกโกแลตมันมีความสุขมากแต่อาทิตย์แรกกูทำอะไรวะตั้งแต่10 โมงถึงเที่ยงคืน7 วันติดกูไม่ได้พักเลยอีกไม่ได้พักเลยอ่ะเหนื่อยมากรู้สึกกลับมาแล้วแบบทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ยแต่ก็ทำมาเรื่อยๆจนออกจากซิลเวเนียได้แล้วก็มาทำแค่ช็อกโกแลตมังกี้อย่างเดียวก็แฮปปี้ตอนนี้ไปก็งานของแป้งก็ทำนาโอะเจแปนิสฟิลมันเป็นแบบร้านอาหารก็ทำเป็นฟลอร์ทั้งหมดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แป้งก็ทำแคชเชียร์แล้วก็เสิร์ฟรันฟู้ดชอบสนุกคือคุยเมาส์มอยเอาทิปแบบว่าเวิร์กฟอร์ทิปใช่สุดจริงบูมก็ทำงานที่มันได้ทิปเว้ยเพราะบูมเป็นบาริสต้าใช่ป่ะแล้วบูมรู้สึกว่าเวิร์กฟอร์ทิปมันแบบมันดีมันแบบเหมือนมันได้กำลังใจในการที่เราจะทำงานต่อไปอะเก็ตป่ะมี energy มันแบบเรารู้อยู่แล้วนะว่า wages per hour ของเราอะคือ12ใช่ไหมของร้านแบบซูเวเนียแล้วก็คือทำไปปล่อยสมองไหลๆไปเดินลอยอะไรอย่างเงี้ยมึงเก็ตใช่ป่ะมันก็แบบเหมือนไม่ได้จริงจังกับงานนั้นหรือจะพูดยังไงแต่พอมันเป็นงานที่มันแบบเห็นว่าเราได้เงินนะเห็นว่าแบบมันมีความสุขแล้วแบบคนเขาคุยกับเราแล้วมันแบบมีการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันสนุกอะเก็ตป้างานนั้นมันแบบว่ามันไม่ได้คุยกับใครเลยอะมาแล้วกลับมาที่การรีวิวเทนเนสซีเมืองที่เรารักมากนะรักมากกูเครียดมากคือเทนเนสซีจริงๆแล้วมันเป็นเมืองที่มันใหญ่นะเว้ยแต่ว่าแบบเรายังมาจบอยู่ที่พีเจนฟอร์ดคือพีเจนฟอร์ดมันเป็นแบบซิตี้ในสเตทเนี่ยมึงเก็ตใช่ปะซึ่งมันแบบแล้วตั้งแต่วันแรกเลยเดินข้ามถนนคือเปิดกระจกตะโกน stupid fucking stupid stupid ใครบอก pretty stupid
คนในรถไงจ๊ะ วันนี้ก็แบบ เอ้ยอย่าง จิ เงี้ ต ย ใจอย่างเงี้ย คือเดินข้ามถนนไม่ได้เลย พวกกูแบบจิตตกมาก จิตตกคือกลัวแบ อั บ นเนี้ยกูไม่รู้ เพราะว่ากูอ่ะมาวันที่ เออ ตั้งแต่วันแรกที่พวกกูแบบโกโลโกโสเขาเรียกว่าหาที่อยู่หาข้าวกินอะ แล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับรัฐนี้แล้วอยู่ดีวันแรกมาเจออย่างเงี้ยคือก ลัวมากแล้วคือกลัวทุกคนที่จะเข้ามา approach เราอะเข้าใจป้าว่าแบบเขาจะเข้ามาดีหรือเข้ามาไม่ดี เพราะว่าเรามีแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีแบบเยอะอะ ตั้งแต่วันแรก อีเทเนสซีนี่คือเป็นรัฐที่กูตกใจ เฮียมากอะ อุ๊ย บอกตรง ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นฟีลลิ่งเราไงเก็ตใช่ปะคือหมายถึงว่าเราอ่ะเป็นคนที่มาทำงานที่นี่เว้ยมันเราเป็นแบบ exchange student อะมึงคือมันไม่ได้เหมือนกับคนที่อาศัยอยู่ที่นี่หรือว่าคนที่เที่ยวอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะมึงเก็ตปะคือความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน มันเหมือนอยู่ต่างจังหวัดบ้านเราอะ มันเหมือนไทย เห อ่ะ มือนไทย มันคือประเทศไทยอ่ะ มันแบบ เขาใหญ่กาญจนบุรี แต่มันแย่กว่าอีกอะการเดินทางอะไรเงี้ยคือยากมาก Uber คือมีก็ไม่พอ มึงลองให้เขาดูวิวตอนนี้ไหมมึงเก็ตใช่ปะ ภาพอะ อุ๊ยแต่ดีนะตอนกลางคืน ตอนกลางคืนมันก็ หญิงห้อย มากกว่าฮาวาย แต่มันแบบ มันก็ มันไม่สะดวกสบาย คือมันเป็นเมืองที่มันไม่สะดวกสบายอะ มันเป็น แบบ เมืองที่งงอ่ะ คือกูอ่ะไม่เคยรู้สึกเลยว่ากูมาที่ USA มึงเก็ตปะ เออ มันไม่ใช่ประเทศ US มันไม่ได้เจริญอะ ความรู้สึกกูคือมาเข้าค่าย มาเข้าค่าย จริง ทหารหรือเข้าค่ายที่อะไรที่มันต้องเหนื่อยอ่ะ เก็ตปะ มาเข้าค่ายกลับมานอนตื่นเช้ามาทำงาน วนลูปไปเรื่อย กูไม่รู้จะรีวิวว่าอะไร เพราะว่า มันแบบ มันเหนือคำบรรยายต้องมากับตัวอะ มึงคือกูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ที่หรือ มันก็เฮี้ยนะ มันก็เฮี้ยแต่ว่ามันแบบมันเป็นเฮี้ยที่แบบก็เฮี้ยว่ะ คือมันก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบกระจุกกระจิบ มึงคือมันโชคดีมากที่กูมากับเพื่อนมึงเห็นปะมันก็เลยดีอ่ะมึงสิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่เป็นว่ามันไม่เหมือน ๆ ไม่ ที่เรา เหนื่อย คิด อะ แบบ พี่คิด ไปอยู่กับเพื่อนทำงานพร้อมกันไปมีความสุข คือตอนแรกคิดว่าจะฟินมากแบบเลิกงานเย็นๆมากินข้าวกัน เหมือนแบบ เดินไป ทำง หา เช้า ที่ เลิก ร้าน 5 โมงอะไรอย่างเงี้ย เที่ยงคืนตอนนี้กูยังไม่ถึงบ้านเลย เออ มึงนะกูอยากร้องไห้มากทำงานอะอีซิวานีไม่ได้เลย มันร้องจริงๆอ่ะ คือมันคือ น้ำตาตก มันคือ คนอะ ทุกวันอ่ะทำงานไปร้องไห้ไปแล้วยิ่งวันแบบ4 ตุลาอย่างเงี้ย คือมันเป็นวิวแบบหน้าต่างแล้วพูจุดอยู่แล้วเรายืนพักผ้าอยู่ในร้าน เขาไม่ให้มึงออกไปดู ไม่ให้ดู มึงเฮี้ยมาก มึง หรอ ไม่ให้ดู อืม มึงเขาไม่ให้กูออกไปเว้ย แล้วเขาอ่ะชวนพี่คนอื่นออกไปอะไรเงี้ย แล้วกูอ่ะยืนพับผ้าอยู่ตรงหน้ากูเป็นหน้าต่าง แล้วกูยืนพับผ้าไปแล้วกูร้องไห้ไปว่าแบบเข้าใจ กู ปะ มาทำไม มาทำอะไรที่นี่แล้วเป็นพูอยู่ข้างหน้าแทนที่แบบมึงกูมาอเมริกาพูกูยังไม่ได้ออกไปดูแล้วกูต้องมานั่งแบบเฮ้ยมันแบบมันกดขี่เราเกินไปอ่ะ คือพับผ้าไปร้องไห้ไปอ่ะวันนั้นอ่ะแบบเฮียเลยวะ ดีนะที่ออกมาได้อะ เรื่องอาหารการกินอะเป็นไงบ้าง คือกูว่าพีเจนฟอร์ดอ่ะร้านฟาสต์ฟู้ดมันเยอะปะมันเยอะกว่าร้านแบบทั่วไป ร้านอาหารแบบ แบบ ส่วนใหญ่ก็คือเราก็ทำกินกันเองเนอะ ทำกินกันตลอดอ่ะ ใช่ซื้อ ทำวัตถุดิบซื้อก็ถ้าซื้อที่วอลมาร์ทฟูซิตี้ก็ถูกเว้ย แล้วก็พวกค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาพูดตอนจบโครงการ เพราะว่าขาดทุนไม่รู้จะขาดทุนยังไงแล้วกูอะขาดทุนมาก กูด้วยค่ะ กูไม่รู้เรื่องสิ่งที่เราได้จากที่นี่ไหมเรื่องสกิลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยว่าเราได้อะไรมาบ้าง1 2 3 ไป พูดก่อนได้ที่อะไร สิ่งที่ไหนที่นี่คือความอดทน ได้แบบได้โตขึ้นนะ เอาจริงๆ กูว่ากูโตขึ้นแบบได้เจอคนหลากหลายขึ้น ได้แบบได้รู้ว่าอ๋อมันมีคนอย่างนี้อยู่บนโลกด้วยว่ะไอ้ มัน เหี้ มี ย คนที่ประ แบบ สาท มันมีเจ้านายแบบนี้ด้วยเหรอวะ มันมีเมเนที่แบบมองเราที่ไม่ใช่แบบเป็นแค่ลูกเขาเรียกอะไรอะมองเราเป็นแบบคนใช้แรงงานอะมองเราเป็นแบบไม่ใช่เพื่อนร่วมงานอะมึงได้มีชีวิตการอยู่คนเดียวมากขึ้น การแบบไปทำงานแบบโตขึ้นแบบเดินไปทำงานคนเดียวกลับบ้านได้เสียงพูดภาษาอังกฤษขึ้น การฟังอย่างเงี้ยสำเนียงบางคนแรกๆมาแบบ ต้องให้เขาพูดซ้ำประมาณ3 รอบอะถึงจะได้เข้าใจอะไรตอนนี้ก็คือฟังเก่งขึ้น 1กูเขียนเมลเก่งมากที่สุด เพราะว่ากูเป็นคนเขียนทุกอย่าง เขียนทุกอย่าง เขียนแบบ เขียนหาสปอน เขียนหาสปอน ที่พัก ย้ายบ้านย้ายบ้านคือเขียนเมลหาสปอนยาวมาก บ้านไม่ดีแย่มากย้ายปุ๊บเขียนเสร็จปุ๊บอยากเขียนหาเจ้าของบ้านแล้วกูขอย้ายนะเซ็นเอกสารให้หน่อยเขียนอีกเขียนทำเอกสาร SSN คือของบูมาช้าบูก็เขียนไปแก้เอกสาร SSN โอ้โหเขียนทุกอย่างอ่ะมันเขียนเยอะมากเลยอ่ะในชีอ่ะแล้วยิ่งไหนจะโทรศัพท์พังอีกมึงเก็ตปะคือทุกอย่างกูเขียนเยอะมากกูเขียนตลอดเวลาแล้วมึงรู้สึกว่าการสกิลการเขียนอีเมลกูเก่ง
เก่งเลย แล้วก็คือมีการสกิลการฝึกพูดอิงคือผมไม่รู้สึกว่าพูดคล่องขึ้นขนาดนั้น แต่ว่ามันพูดแบบพูดแล้วมันแบบมันมั่นใจอะเข้าใจว่าคำว่ามันมั่นอะมันแบบมันก็พูดได้แบบมั่นขึ้นนะเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบ เป็น คื การ อเรา พูด รู้ ใน แล้ว เดลี่ไลฟ์ขึ้นป้าว่าแบบพูดปกติแต่เมื่อก่อนมันจะต้องคิดว่าแบบอย่างนี้หรือเปล่าพูดถูกไหมอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะกูต้องใช้ในการทำงานอะเก็ตป่ะมันก็ต้องพูดตลอดเวลาแล้วก็หูดีขึ้นแล้วบูมก็รู้สึกว่าบูมรู้ culture ของความเป็นอเมริกามากขึ้นคนอเมริกาเขาต้องมีความมั่นใจแล้วก็เรื่อง tips เรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบที่มันแบบว่าเป็น culture ของเขาใดหลักชาติไหม หลักชาติ เขาหลักชาติมากนะคือแบบโฟร์จูไลแบบเวอร์ คลั่งอ่ะคลั่งชาติ อยากเป็นชาติต่างหูเสื้อที่คาดผมแก้วน้ำเหมือนเขาภูมิใจในประเทศเขามากเหมือนแบบฉัน ภู รัก มิ ประ ใจ เทศนี้ รักประเทศนี้อะไรเงี้ยมันก็มีอะไรให้น่าภูมิใจนะมึงกูรู้สึกว่าคนอเมริกามันก็แบบมันก็ดีอะแล้วกูก็รู้สึกว่าขากูปั่นแข็งแรงมากที่ปั่นขึ้นลงเขาทุกวันเลยที่เหนื่อยมาก ของกูก็คือกูรู้สึกว่ากูได้ออกกำลังกายเยอะขึ้น คือมันแบบไกลมากในการเดินอะเข้าใจปะแล้วมันแบบ กูปั่นเนี่ยมึงเดิน เพราะว่ากูไม่เช่าจักรยานแล้วกูไม่มีอะไรเลยก็เดินตากแดดคือแบบเดินไปด่าไปอะเข้าใจปะเฮียร้อนเลยสั่น เดินไปจนถึงอะครึ่งชั่วโมงอะถึงเย็น แล้วก็ได้พูดแบบว่าได้พูดภาษาอังกฤษพอทำแคชเชียร์อย่างเงี้ยมันได้คุยกับลูกค้า มันก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะแล้วก็แบบกล้าคุยมากขึ้น มีอีกอย่างหนึ่งได้นี่รู้เหรียญ แบบรู้เหรียญ พอเป็นแคชเชียร์แล้วมันปลด ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน แบบทอนไงแล้วเป็นคล่องและตึ๊ดโยนแบบมาพูดพร้อมกันว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะมาไม่มา อุ้ยเฮีย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วเรารู้ในสิ่งที่พวกกูอะพูดให้ทุกคนฟังไปแล้วอะ ก็เจอแบบนี้เลยนะทุกอย่าง เจอแบบนี้แต่ว่าเรารู้แล้วว่าเรารู้มาก่อนอันเนี้ยรู้อนาคตอะเก็ตปะเราจะได้แบบวางแผนทำอะไรทัน เลิกได้แหละ มาเมืองเดิมร้านเดิม 1 2 3มา มันอยากมาเจออะไรเฮีย มันต้องมีประสบการณ์มันต้องเจอ มันต้องมา ไม่เจอแล้วก็แบบ คือมันแย่จริงๆนะเว้ยแต่ว่ามันแบบมันต้องมีอ่ะในชีวิตอ่ะ คือมันไม่มีตลอดไงมันคือช่วงนี้แหละเอาให้มันสุดเจอไปเลยพี่ แล้วบุ้มรู้สึกว่าถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะวางแผนทัน ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณรู้ล่วงหน้าแล้ว วางแผนด่วนดูว่าต้องวางแผน เตรียมใจด้วยนะก่อนนะว่ามันไม่ได้เหมือน ทำใจไว้เลยคืออย่าวาดฝันอ่ะแค่นั้นอ่ะคืออย่า expect เลยว่าexpect ว่ามันเหี่ยวไว้ก่อนเลย ถ้ามันเจอดีกว่าก็อาจจะแฮปปี้ไง ใช่กำไรเรา เรื่องโฮมซิกอะเป็นปะโฮมซิกปะ เป็น น้อย เพราะอยู่กับเพื่อนเพราะอยู่บ้าน คื เดีย อ ว ไม่ กั ได้ น คิดถึงบ้านแบบร้องไห้อยากกลับบ้านแต่ว่ามันคือแบบ คิดถึงแม่ พอเห็น เหมือนกันถึงแม่มากบอกรักแม่ในนี้กัน รักนะจ๊ะ รักนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับไปหา คิดถึงนะ นั่นแหละทุกคนนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิว Work and Travel ที่กูหายไป2 เดือนแล้วกูกลับมาแล้วทุกคนกลับมาจริงไหม จริง เจอแน่ไหมแน่ มึงมันโชคดีมากเลยนะที่เรามาด้วยกันอ่ะคือถ้าเราไม่มากับเพื่อนกูว่ากูตายแน่เลยมันเป็น2 เดือนที่ลำบากมากนะถ้าใครมาก็ขอให้มีความสุขมีความสนุ ขอก ให้เจอแต่เรื่องดีๆเจ้านายดีๆเงินดี ไปร้านอื่นไม่ต้อง ไปร้าน ก็ อื่น ไป เหร ร้าน อ ไปร้านอื่นก็ดีไปร้านอื่นที่มันแบบมันดูเป็นเหมือนแบบสถานที่ทำงานอ่ะอันนี้มันดูเหมือนเป็นสถานที่พักร้อน ๆเอาให้มันอยู่เหมือนเรามาอเมริกาหน่อยว่า อันนี้เป็นก็อย่างที่โชว์ไปอะนะไปอยู่นิวยอร์กกันเถอะนะจ๊ะ